Praise the Lord. Today we're going to blow the trumpet in Khong Nam Lai Market, but I just had a leading, I believe, or an impression, I think, to come and preach at the Klong Lan Market, which is near where we live, to give thanks to the Lord for rain. And we're in the middle, we're in the middle of a dry season right now. Praise the Lord. But that's what's on my heart, and so I'm going to do that. Praise God. Hallelujah. We start from Job chapter 5 verse 8. Oh, Father God, thy word shall not return unto thee void, but shall prosper whereunto thou send it, Lord God, and send forth thy word here, Lord God, and in Klong Lam Lai. Father, we pray in Jesus' name. Amen. Kha ja saweng ha pra chao,และข้าจะมอบเรื่องราวของข้ากับพระเจ้าผู้ทรงกระทำการใหญ่เหลือที่จะยังรู้ได้และการมหัศจรรย์ยังนับไม่ถ้วนพระองค์ประทานฝนบนแผ่นดินโลกและทรงน้ำมาบนไรนาจงรู้เถิดว่าพระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราไม่ได้สร้างตัวเองขึ้นเราเป็นประชาชนของพระเจ้าเป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ทุ่งหญ้าของพระองค์ราชอาณาจักรของพระองค์เป็นราชอาณาจักรนิรันดร์และอำนาจการปกครองของพระองค์ดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วอายุพระเยโฮวาห์ทรงชูทุกคนที่กำลังจะล้มลงและทรงยกทุกคนที่โน้มตัวลงให้ลุกขึ้นในตาทั้งปวงมองดูพระองค์และพระองค์ประทานอาหารให้ตามเวลาพระองค์ทรงยืนพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์ทรงให้สิ่งสารพัดที่มีชีวิตอิ่มตามเวลาตามปรารถนาพระเจ้าทรงชอบธรรมตามทั้งสิ้นของพระองค์และทรงบริสุทธิ์ในการกระทำทั้งสิ้นของพระองค์พระเจ้าทรงสถิตใกล้ทุกคนที่ลงทุนพระองค์ทุกคนที่ลงทุนพระองค์ตามความจริงทุกคนที่จะลงรับพระนามของพระเยซูคริสต์จะรู้ได้พระองค์จะทรงโปรดตาม
ความปรารถนาของบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์พระองค์จะทรงสดับเสียงร้องทูลของเขาด้วยและจะทรงช่วยเขาให้รอดในพระเยซูคริสต์มีความรอดนรกพระวจนะของพระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคนที่จะลงออกพระนามของพระเยซูคริสต์จะรอดได้และพระเยโฮวาทรงสงวนทุกคนที่รักพระองค์ไว้แต่บรรดาคนชั่วพระองค์จะทรงทำร้ายบาปของข้าพเจ้าจะกล่าวสรรเสริญพระเยโฮวาและให้บรรดาเนื้อหนังทั้งสิ้นถวายสัตตุการแต่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นนิจการพระเจ้าทรงดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดรเป็นประชมกาลและเป็นอวสานมีพระเจ้าองค์เดียวในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกที่ทรงพระเยซูเสด็จมาซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้าทรงพระเยซูเสด็จมาพระองค์ได้บุญไม่กันเคนสำหรับความบาปของมนุษย์ทุกคนและฟื้นคืนประชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาปแต่เพื่อท่านจะคืนสวรรค์ได้พระเจ้าเองที่เราเทศนาที่เป็นผู้ประทานชีวิตเป็นผู้ประทานชีวิตในลานโดยพระเยซูคริสต์เป็นผู้ประทานฝนตกมาบนแผ่นดินโลกเป็นผู้ประทานสิ่งที่ดีพระเจ้าที่ทรงฝนตกมาบนโลกและให้เรามีกินมีผลนอกออกจากดินเพื่อจะมีผักผลไม้กินเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่พระเจ้าทรงลงมาจากสวรรค์ซึ่งเป็นฝนตกพระเจ้าทรงฝนตกลงมาจากสวรรค์เพื่อดินจะเกิดผลและให้เราได้กินอิ่มบริบูรณ์ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่ลงมาจากสวรรค์เฉพาะสำหรับพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าทรงใช้มาเป็นบุตรของพระเจ้าและพระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลยเราเป็นทั้งนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกเว้นมาทางเราไม่มีใครมาถึงพระเจ้าได้นอกเว้นมาทางเราพระเยซูเป็นทั้งนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตผู้ใดมีความปรารถนาไปสวรรค์จงมาหาเราจงมาหาพระเยซูคริสต์ทุกลงทิ้งผ่านจากความบาปและทิ้งรูปเคารพของท่านและมาหาพระเจ้าเทียงเทที่ทรงเมตตาเราที่อดทนนานกับเรานี่เป็นข่าวดีเป็นข่าวประเสริฐที่อบใบทั่วโลก
how that Christ died for our sins พระเยซูได้บุญไม่กันเคนสำหรับความบาปของมนุษย์ทุกคนและฟื้นคืนประชุนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาปแก่เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับชีวิตนิรันดร์ถ้าไม่รักไม่มาแล้วอธิษฐานเพื่อท่านเพื่อจะให้เจ้าเบิดตาของท่านเพื่อท่านจะกลับจากความมืดมาถึงความสว่างและจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้าเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการยกโทษความผิดบาปของท่านและให้ได้รับมรดกด้วยกันกับคนทั้งหลายซึ่งถูกแยกตัวไว้แล้วโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ใครมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์และเชื่อบนพระนามของพระเยซูคริสต์จะได้แยกตัวไว้ออกจากความบาปจะได้แยกตัวไว้ออกจากโลกนี้ที่กำลังจะสิ้นสุดไปที่กำลังจะสูญหายไปที่กำลังจะตกนรกพระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลย